สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่1086ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนว่า5ผู้เฒ่าเปิดตอนมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมริจัวและแล้วการประชุมโลกลิเวอรี่ก็ปิดฉากลงโดยไม่มีการเปิดเผยความจริงเรื่องที่ราชาครอบราชถูกสังหารแต่อย่างใดส่วนในฝั่งของพวกอิงอารัมพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจกับการหายตัวไปขององค์หญิงวีวีแล้วก็ราชาครอบราชซึ่งอิงอารัมเขาได้ถือภาพของวีวีไปถามผู้คนว่าเห็นองค์หญิงวีวีหรือเปล่ามีท่านใดเห็นเจ้าหญิงวีวีแห่งอาณาจักรอาราบัสตาบ้างหรือเปล่าส่วนท่านจาคานั้นก็มีท่าทีโมโหก็เลยหันไปถามพวกทหารองครักษ์พระราชาอยู่ที่ไหนท่านกำลังประชวรอยู่นะส่วนท่านเปรูเขานั้นก็บินขึ้นไปบนฟ้าเพื่อออกตามหาราชาครอบราและองค์หญิงวีวีซึ่งในตอนนี้นะครับพวกเรือของเหล่าราชากำลังเตรียมที่จะออกเรือเดินทางออกจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมริจัวในเรือบางลำที่บรรดากษัตริย์ใช้เดินทางกลับอาณาจักรของตนนั้นก็มีผู้รอบขึ้นเรือหลายคนแฝงตัวอยู่แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่วาโปกับวีวีที่แอบขึ้นเรือของเหล่าราชาซึ่งวาโปนั้นก็ได้หันไปถามวีวีเฮ้ยนี่มันเรือของอาณาจักรไหนกันนะส่วนวีวีนั้นก็ได้ตอบวาโปกลับไปอาณาจักรเอกิสซึ่งในตอนนี้นะครับวาโปเขาได้ติดต่อไปหาข่าวใหญ่มอร์แกนผ่านหอยทากโทรสารมอร์แกนแล้วอยู่ที่เรือของเอกิสซึ่งมอร์แกนนั้นก็ได้ตอบวาโปกลับไปรับทราบฉันจะเอาสำนักงานใหญ่ไปใกล้ๆเรือนั้นแล้วอ้างว่ามาทำข่าวก็แล้วกันพอได้จังหวะพวกนายก็แอบขึ้นมาได้เลยอย่าให้ใครเห็นเชียวล่ะซึ่งเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นวาโปนี่ก็มีท่าทีดีใจติดหนี้บุญคุณนายแล้วสิเมื่อได้ยินอย่างนั้นมอร์แกนนั้นก็เลยพูดขึ้นเรื่องเล็กน้อยน่ะข่าวใหญ่ขนาดคนเป็นพระราชายังโดนจ้องเอาชีวิตแบบนี้ฉันจะพลาดได้ไงล่ะน่าสนุกชะมัดแล้วจากนั้นวีวีก็ได้หันไปถามวาโปแล้วตกลงนายเห็นอะไรกันแน่วาโปเมื่อได้ยินวีวีถามอย่างนั้นวาโปนี่ก็มีท่าทีตกใจบอกไม่ได้เว้ยยิ่งกับเธอนี่ยิ่งพูดยากสุดเลยเธอน่ะรีบกลับไปที่เรือของอาณาจักรตัวเองเหอะวีวีนั้นก็เลยตอบกลับไปไม่ได้หรอกอีกฝ่ายเป็นถึง CP0 เชียวนะต่อให้กลับไปรวมตัวกับทุกคนได้พวกนั้นก็ต้องตามมาชิงตัวฉันกลับไปแน่ขอแมลงโทรสารหน่อยฉันเองก็ต้องติดต่อพ่อด้วยท่านยิ่งขี้กังวลอยู่เมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นวาโปนี่ก็มีท่าทีตกใจลุกลี้ลุกลนไม่ได้นะเรื่องนั้นน่ะห้ามเด็ดขาดเลยเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นวีวีนี่ก็มีท่าทีสงสัยพร้อมกับอาการโมโหทำไมล่ะหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปในฝั่งของ CP0 ที่พวกเขาเองก็กำลังออกตามหาองค์หญิงวีวีกับซาโบเช่นกันแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เรือของอาณาจักรทาจีนครั้งเสบียงของเรือซึ่งวันนี้เธอได้แอบขึ้นเรือลำนี้เพื่อที่จะออกไปจากเมริจัวหิวจังส่วนในฝั่งของซาโบก็ได้แอบมาขึ้นเรือของอาณาจักรลูรูเซียใต้ท้องเรือซึ่งสภาพของซาโบนั้นเขาได้รับบาดเจ็บหนักอยู่พอสมควรถ้าไปถึงลูรูเซียน่าจะพอหาทางไปต่อได้ซึ่งเมื่อมองไปที่บาดแผลซาโบนั้นก็นึกถึงคำพูดของราชาครอปราฝากด้วยนะซาโบคุงรอดชีวิตไปให้ได้เมื่อนึกถึงคำพูดนั้นของราชาครอปรามันก็ยิ่งทำให้ซาโบนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแล้วหลังจากนั้นเรือของเหล่าราชาจากอาณาจักรต่างๆก็ได้แล่นเรือออกจากเลดพอร์ตหลังจากนั้นไม่นานข่าวคดีฆาตกรรมราชาครอปราแห่งอาณาจักรอาราบัสตาและข่าวองค์หญิงวีวีจากอาณาจักรเดียวกันหายสาบสูญก็ถูกรายงานไปทั่วโลกแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมริจัวพวกเหล่าห้าผู้เฒ่านั้นกำลังคุยกันชายที่ชื่อซาโบนี่ก็มีชะตาที่เลวร้ายไม่เบาเลยนะไม่เคยเห็นใครที่มีชีวิตห้อมล้อมด้วยดีขนาดนี้มาก่อนเลยที่จริงก็อยากจะเร่งจัดการเรื่อง X-Head สักทีแต่ว่าแล้วในขณะเดียวกันนั่นเองท่านอิ่มก็ได้ติดต่อเข้ามาหาห้าผู้เฒ่าครับท่านอิมแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดไปหาท่านอิมภายในปราสาทแพนเจียห้องบุปผาเจ้ามาเธอเฟมที่เวกพังสร้างขึ้นนั้นเอามันมาใช้ซะซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นเซตเทิลนั้นก็เลยพูดขึ้นจริงอยู่ว่าถ้าไม่ทดลองใช้สักครั้งก็จะบอกไม่ได้เลยว่าเจ้าสิ่งนั้นเป็นของจริงหรือเปล่าส่วนห้าผู้เฒ่าคนอื่นๆนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาดูผลการทดลองก่อนแล้วค่อยคิดว่าจะจัดการเรื่อง X-Head ยังไงก็แล้วกันสถานที่ทดลองถ้าเป็นทะเลคงไม่เหมาะเอาเป็นพวกปลาดีกว่าแต่ถ้าว่าท่านอิมนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาอาณาจักรลูรูเซียจึงเมื่อพวกห้าผู้เฒ่าได้ยินอย่างนั้นพวกเขานั้นก็พูดแทรกขึ้นมาในทันทีที่นั่นมีคนอยู่ไม่น้อยเลยนะครับท่านอิมนั้นก็ได้พูดสวนกลับไปไม่ต้องสนใจแล้วพวกห้าผู้เฒ่านั้นก็ได้พูดต่อรับทราบครับหากผู้สร้างโลกปรารถนาเช่นนั้นเหตุใดท่านจึงเลือกลูรูเซียล่ะครับเมื่อได้ยินถามอย่างนั้นท่านอิมนั้นก็ได้ตอบกลับไปมันใกล้ดีเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นพวกห้าผู้เฒ่านี่ก็พากันคอยตามก็จริงดังท่านว่าแล้วจากนั้นห้าผู้เฒ่าเทพนักรบแ
แห่งวิทยาศาสตร์และกลาโหมเซนเจกาเชียเซตเทิลเขานั้นก็ได้พูดขึ้นถ้าเช่นนั้นเราจะเตรียมตัวทันทีได้โปรดรอสักครู่นะครับส่วนทางด้าน5ผู้เฒ่านักรบแห่งสิ่งแวดล้อมเซนต์มาคัสมาสเขานั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาประชาชนของลูลูเซียก็เริ่มส่อแววกระด้างกระเดื่องอยู่พอดีส่วนในฝั่งของ5ผู้เฒ่านักรบแห่งกฎหมายเซนต์ทัฟแมนเวอร์คิวรีก็ได้พูดขึ้นมาด้วยท่าทีที่จริงจังเชือดไก่ให้ลิงดูแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันส่วนทางด้าน5ผู้เฒ่าเทพนักรบแห่งการคลังเซนต์อีธานบารอนวีนาซิจูโรก็ได้พูดแทรกขึ้นมาถ้าสักวันเราใช้พลังนั้นได้ตามใจนึกแล้วจากนั้น5ผู้เฒ่าเทพนักรบแห่งการเกษตรเซนต์เชฟเพิร์ดจูปิเตอร์เขานั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาการต่อสู้อันยาวนานก็จะมาถึงบทสรุปเสียทีแล้วจากนั้นท่านอิ่มก็ได้สั่งพวก5ผู้เฒ่ามีอีกเรื่องครับท่านเอาตัววีวีมาให้ได้ซึ่งพวก5ผู้เฒ่านั้นก็รับคำสั่งรับบัญชาแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ศูนย์ประชาการหลักกองทัพเรือหลังจากนั้นกองทัพเรือก็มีงานล้นมือจนทำให้พวกเขานั้นพากันวุ่นไปหมดเกิดการจลาจลที่อาณาจักรทาจีนที่อาณาจักรเอกิสด้วยครับซึ่งเรื่องพวกนี้มันได้ทำให้จอมพลอาคาอินุนั้นรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากเพราะการยกเลิกระบบ7เทพโจรสลัดและการจลาจลในหลายๆอาณาจักรภายใต้รัฐบาลโลกแต่ทว่านี่ก็เป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของกองทัพเรือด้วยเช่นกันส่งเซราฟิมทุกตัวออกไปคอคอไดปรากฏตัวที่เกาะคาไลบอลลีซึ่งในฉากนี้นะครับเราก็จะได้เห็นเซราฟิมของดองกี้โฮเต้โดฟามิงโกเซราฟิมเก็กโคโมเลียและเซราฟิมคอคอไดแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาณปัจจุบันซึ่งซาโบกำลังเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ดราก้อนกับอีวานคอฟฟังทันทีที่ไปถึงลูลูเซียพวกประชาชนที่ดักรออยู่ก็จับตัวราชาเซกิกับองค์หญิงโคมาเนะไปขังส่วนผมที่รอบขึ้นเรือมาด้วยก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นตอนนั้นผมเพิ่งได้ข่าวในหนังสือพิมพ์เป็นครั้งแรกก็เลยได้รู้ว่าตัวเองกลายเป็นคนร้ายผู้ปกพระชนราชาเพราะข่าวนั้นคนเลยยกย่องให้ผมเป็นวีรบุรุษผมก็อยากบอกความจริงกับทุกคนอยู่หรอกแต่สุดท้ายก็เลือกเงียบไว้เพราะเดี๋ยวจะไปทำให้ความฮึกเหิมอยากปฏิวัติของทุกคนมอดลงเปล่าๆเพราะได้แรงบันดาลใจจากพวกเบตตี้ชาวลูลูเซียหลายคนเลยอยากเข้าร่วมกองทัพปฏิวัติกลุ่มคนที่ผมพามาด้วยก็คือชาวบ้านพวกนั้นนั่นแหละผมหาแมลงโทรสารแบบป้องกันการดักฟังไม่ได้ก็เลยแจ้งข่าวมาที่นี่ไม่ได้เลยแต่วันนั้นผมติดต่อมาโดยใช้วิธีโทร2ต่อในเวลาเดียวกันกับที่เล่นออกจากเกาะพอดีต่อให้โดนรัฐบาลโลกดักฟังพวกนั้นก็ต้องเข้าใจว่าผมอยู่ที่ลูลูเซียแน่ๆแต่ที่จริงผมออกเรือมาอยู่กลางทะเลพร้อมกับพวกคนที่อยากเข้าร่วมกับเราแล้วจากนั้นอีวานครอปก็ได้พูดแทรกขึ้นมาถ้าอย่างนั้นเหตุการณ์อาณาจักรลูลูเซียหายสาบสูญก็เกิดขึ้นตอนที่เธอกำลังคุยกับเราในตอนนั้นพอดีสินะตาโบนั้นก็เลยตอบกลับไปใช่บนเรือก็แตกตื่นกันใหญ่มีหลายคนในนั้นที่ทิ้งครอบครัวไว้ในอาณาจักรด้วยพวกเขาต้องเห็นบ้านเกิดของตัวเองโดนถล่มจนหายวับไปต่อหน้าต่อตาเลยส่วนด้านดราก้อนนั้นก็ได้พูดขึ้นน่าสะเทือนใจจริงๆตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซาโบนั้นก็เลยตอบดราก้อนกลับไปจู่ๆก็มีเงาดำขนาดใหญ่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าแล้วในวินาทีถัดมาทุกอย่างก็เมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นดราก้อนนี่ก็มีท่าที่สงสัยเงาดำขนาดใหญ่งั้นเหรอส่วนซาโบนั้นก็ได้พูดต่อใช่มีบางอย่างสีดำทมิฬที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตหรือปรากฏการณ์ธรรมชาติแน่ๆลอยอยู่บนฟ้าเหนือหมู่เมฆในตอนนั้นแล้วในขณะเดียวกันอีวานคอปนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาซาโบเมื่อกี้เธอพูดชื่ออิมออกมาสินะเรื่องที่ฉันจะพูดนี่อาจฟังดูบ้าสิ้นดีก็จริงแต่ในหมู่20ผู้ก่อตั้งที่สร้างโลกนี้ขึ้นเมื่อ800ปีก่อนมีกษัตริย์ที่ชื่อเซนอิมแห่งราชวงศ์เนโรนาอยู่ด้วยดูสินี่ไงทีนี้ในโลกเราเนี่ยก็มีพลังพิเศษที่ทำให้คนไม่มีวันแก่ตายอยู่การที่เรารู้ว่าพลังนั้นทำงั้นได้จริงก็แปลว่าต้องมีใครสักคนเคยพิสูจน์มันมาแล้วใช่ไหมล่ะงั้นก็เท่ากับว่าต้องมีคนที่ไม่มีวันแก่ตายสักคนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้ซึ่งเมื่อซาโบได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาถ้างั้นจะบอกว่าเจ้าตัวที่ผมเห็นนั่นคือคนที่ว่างั้นเหรอแล้วอีวานคอปนั้นก็ได้พูดต่อที่ชื่อเหมือนกันนี่อาจจะแค่บังเอิญก็ได้อยู่หรอกแต่5ผู้เฒ่าเป็นถึงผู้กุมอำนาจสูงสุดในหมู่เผ่ามังกรฟ้าที่ยกตัวเองเป็นลูกหลานของพระเจ้าเชียวนะจะมีใครที่ไหนในโลกนี้อีกล่ะที่ทำให้พวกนั้นยอมก้มหัวรับใช้ได้แล้วก็ขอเดาเวอร์อีกเรื่องเลยแล้วกันเจ้าสิ่งที่เธอเห็นลอยอยู่บนฟ้าและมีพลังขนาดทำลายทั้งอาณาจักรได้นะมันอาจเป็นอาวุธที่รัฐบาลโลกใช้ก็ได้แล้วอีวานคอปก็ได้หันไปพูดกับดราก้อนซึ่งคนที่สร้างของแบบนั้นได้ก็มีแค่เวก้าพังคนเดียวเท่านั้นเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นดราก้อนนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเดี๋ยวก่อนอีวาเวก้าพังไม่มีทางสร้างเครื่องมือเข็นฆ่าคนอย่างโหดร้ายแบบนั้นหรอกใช่ไหมล่ะแล้วอีวานคอปนั้นก็ได้พูดต่อถ้างั้นมันอาจเป็นอาวุธโบราณหรือเปล่าถ้าอิมเป็นคนที่อยู่มาตั้งแต่ยุคโบราณจริงแล้วดราก้อนนั้นก็ได้พูด
ขึ้นโรบินเองก็เคยบอกเราแล้วว่าอาวุธโบราณมีอยู่จริงแต่ถ้ารัฐบาลโลกมีอาวุธนั่นอยู่จริงทำไมพวกนั้นถึงไม่เคยใช้มันมาก่อนเลยล่ะแล้วทำไมเพิ่งจะเอาออกมาใช้ตอนนี้แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมริจัวณปัจจุบันในวันที่เผ่ามังกรฟ้าคนหนึ่งถูกประหารชีวิตซึ่งในตอนนี้นะครับพวกเผ่ามังกรฟ้านี่ต่างก็พากันโวยวายเรื่องเสบียงอาหารที่ไม่พอกินเสบียงหมดเกลี้ยงแล้วขนมปังไม่เหลือเลยเหลือแต่เค้กอย่างเดียวทว่าโลกกลับไม่ได้รับรู้เรื่องนั้นเลยผู้ที่ลงมือพิพากษาคือยอดบุรุษผู้เคยสร้างวีรกรรมที่ดินแดนก็อตวันเลมาแล้วในอดีตปัจจุบันเขาคือผู้บัญชาการสูงสุดแห่งภาคีอัศวินเทพเซนฟิกาแลนด์กาลิงส่วนผู้ที่ถูกประหารคือชายผู้เอาตัวเข้าปกป้องเผ่ามนุษย์เงือกเซนดองกี้โฮเต้มายสกาดแล้วจากนั้นกาลิงก็ได้พูดขึ้นคนที่ลดตัวไปปกป้องขยะมันต่ำชั้นยิ่งกว่าขยะซะอีกครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่1086ซึ่งในตอนนี้นะครับเราก็จะได้รู้ชื่อจริงๆของ5ผู้เฒ่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ได้รู้ถึงพวกเหล่าภาคีอัศวินเทพที่มีอำนาจขนาดที่พิพากษาประหารชีวิตพวกเผ่ามังกรฟ้าได้เลยทีเดียวซึ่งดูจากนามสกุลแล้วพวกนี้ก็น่าจะเป็นพวกเผ่ามังกรฟ้านั่นแหละซึ่งนามสกุลเซนฟินกาแลนด์นะครับก็เป็นนามสกุลที่เคยถูกพูดถึงในภาคฟิล์มเลสนะครับว่านามสกุลฟินกาแลนด์นะครับมันมีความเกี่ยวข้องกับแชงแต่ก็ไม่รู้ว่ากาลิงมีความเกี่ยวข้องกับแชงอะไรหรือเปล่าแต่ว่ามีการพูดถึงว่ากาลิงเนี่ยครับมีส่วนเกี่ยวข้องในศึกก็อตวันเลก็คือศึกที่โรเจอร์กับกราฟนะครับร่วมกันต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดล็อกแล้วก็ได้เจอกับแชงที่อยู่ในหีบสมบัติก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมแต่ว่าหลังจากนี้นะครับวันพีซนะครับจะงดไป1เดือนเต็มๆจะมาอีกทีก็คือวันที่17กรกฎาคมนะครับผมซึ่งเหตุผลที่หยุดไป1เดือนนะผมก็เพราะว่าอาจารย์โอดะนะครับต้องไปผ่าตัดตาเพราะว่ามีอาการตาพร่ามัวก็ต้องเอาใจช่วยคนเขียนไว้ก่อนเนาะยังไงก็อดทนรอไปอีก1เดือนนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ